ไม่ไหวไม่ไหวกอบน้องกอบมาเดี๋ยวว่าว่านะว่าแล้วก็ปีเย็นแดง ดีจังไม่ต้องการลูกก็ได้เย็นอยู่ครับวันนี้ได้เรียนมันทึ่งเลยก็คือฟ้าจริงๆว่าเวลาผมลูกผมก็ยกมือไหว้มันจะคือฮามิคือคำที่ชาวมณิใช้เรียกพวกเราคนจากโลกภายนอกในฐานะฮามิเรามักจะตั้งคำถามว่าเราควรจะปล่อยให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตในป่าตามวิถีดั้งเดิมต่อไปหรือควรยื่นมือเข้าไปช่วยให้พวกเขาได้ออกจากป่ามาตั้งรกรากมีความศิวิไลเหมือนกับเราหากย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อนผมคงจะตอบว่าสิ่งที่ควรทำที่สุดก็คือการช่วยให้พวกเขาได้ดำรงชีวิตในป่าตามที่พวกเขาต้องการได้อย่างยั่งยืนต่างหากแต่เมื่อเวลาผ่านไปความเป็นไปได้นั้นก็ค่อยๆลดเลือนลงทีละน้อยไม่ว่าเราจะเถียงกันอย่างไรวิถีชีวิตของพวกเขาก็ยังคงเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาครับ
ในช่วงหลายปีมานี้วิธีการสร้างฮายะของพวกเขาแตกต่างไปจากเดิมมากเมื่อหมู่บ้านของพวกเขามาตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านของฮามินานกว่าปกติสถาปัตยกรรมแบบใหม่ก็ค่อยๆวิวัฒน์ขึ้นมาหลังคาที่ยกสูงขึ้นเป็นจั่วและมีไม้กลมมาปักเรียงรอบมิดชิดเป็นผนังสถาปัตยกรรมแบบใหม่ที่วนเวียนเข้ามานี้ก็มีชื่อเล่นด้วยครับก็เรียกบอกลิงนู่นคล้ายๆผมมันก็ทำบอกลิงเรียกว่าบัตรคอเรียกว่าอันนี้บัตรคอกันอยู่นะนอกจากจะช่วยป้องกันสัตว์ที่เริ่มนำมาเลี้ยงไม่ให้เข้ามาแล้วฮายะที่มิดชิดยังช่วยสร้างพื้นที่ส่วนตัวจากคนโลกภายนอกที่แวะเวียนมาเยือนมากขึ้นอีกด้วยเมื่อคนสองวัฒนธรรมมาเจอกันการถ่ายทอดองค์ความรู้ก็เกิดขึ้นพวกเขาเริ่มเรียนรู้ที่จะลงมือเพาะปลูกทั้งจากการชี้แนะและเรียนรู้เองเมื่ออยู่นานขึ้นสายน้ำแบบใหม่ก็หลั่งไหลมาน้ำที่ต่อท่อลงมาจากภูเขานี้เปลี่ยนวัฒนธรรมการใช้น้ำของพวกเขาไปอย่างสิ้นเชิงแม้จะเป็นไปอย่างไม่มีแบบแผนที่แน่ชัดแต่นี่คือหนึ่งในช่วงเวลาประวัติศาสตร์ของอารยธรรมหนึ่งบนโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงจากวิถีชีวิตแบบหาของป่าล่าสัตว์มาเป็นวิถีชีวิตกึ่งเกษตรกรรมทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปไม่หยุดนิ่งครับแต่ละครั้งที่พวกเขามาตั้งฮายะใกล้กับหมู่บ้านยิ่งอยู่นานขึ้นสถาปัตยกรรมก็จะยิ่งมีความใกล้เคียงกับลักษณะบ้านของฮามิมากขึ้นวัสดุที่ใช้ก็แข็งแรงและทนทานขึ้นกว่าในอดีตจากฮายะที่อยู่ติดพื้นกลุ่มภูผาเพชรได้วิวัฒน์บ้านของพวกเขาให้ยกลอยขึ้นมาการอพยพโยกย้ายของพวกเขาน้อยลงเรื่อยๆจนในที่สุดฮายะแห่งล่าสุดของพวกเขาก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งในฮายะที่มีการใช้งานติดต่อกันนานที่สุดตั้งแต่เคยมีการบันทึกมาจากฮายะชะนึงสู่ฮายะชะนำลักษณะที่อยู่อาศัยและพื้นที่การใช้สอยที่เปลี่ยนไปก็ได้นำพารูปแบบกิจวัตรประจำวันใหม่ๆเข้ามาด้วยหลังจากที่ไม่ได้แวะเวียนมาตั้งฮายะตรงนี้นานหลายปีพวกเขาก็ได้กลับมาตั้งถิ่นฐานอยู่ยังบริเวณบันจะวาวะนี้อีกครั้งนี้เป็นครั้งที่พวกเขาอยู่มานานที่สุดในรูปแบบวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปตอนนี้ฮายะของพวกเขาแทบทุกหลังมีขนาดใหญ่กว่าเดิมหลายเท่าและยกลอยขึ้นจากพื้นดินอันนี้มันยกจุงนี่จะชนะแบบนั้นชนะเลยมันแต่หาไม่ตั้มคออยู่นั่นก็จอนะก็มาตั้มต่อจากคำนี้ดังนั้นก็แรกตรงนี้ทำให้ตัวยางมันก่อนก็มาตั้มต่อไม่ใช่ก็ทำให้เมียทำเราไม่ทำเราเมียทำแต่เราทำกับเราทำที่ไอ้นั่นราคาเราทำได้จะต่างๆยิ่งมันปนุกเงินมันยิ่งพี่ทำเด็กกันก็ยิ่งกันก็ไม่กันเด็กกันไม่ช่วยมูไม่ให้พวกแกแล้วแกนูแกนี่แล้วทำไม่นูแล้วทำยิ่งแกะทุ่มแล้วยิ่งได้ทำโดยทำจนหลังคาพอแม้หลายอย่างจะเปลี่ยนไปแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเดิมคือผู้หญิงจะยังคงเป็นผู้ออกแบบและสร้างบ้านครับแม้ชีวิตแบบใหม่จะทำให้พวกเขามั่นคงและสะดวกสบายมากขึ้นแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ความเป็นมาอาจจะไม่ได้งดงามนักหุบเขาภูผาเพชรของเทือกเขาบรรทัดเป็นที่อยู่อาศัยของชาวมณิกลุ่มนี้มาหลายชั่วรุ่นพวกเขาอพยพโยกย้ายฮายะหมุนเวียนไปในหุบเขานี้ตามแหล่งทรัพยากรที่ผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ได้มอบให้แก่พวกเขามาตลอด
จนกระทั่งไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาเมื่อเราคนพื้นราบเข้ามาถึงวัฒนธรรมการจับจองและถือครองพื้นที่ก็ได้เปลี่ยนแปลงผืนป่านับหมื่นไร่ที่ชาวมะนิอยู่อาศัยไปอย่างไม่มีวันหวนกลับพื้นที่ประจำที่ใช้เป็นแหล่งตั้งหายะของพวกเขาค่อยๆลดลงอย่างรวดเร็วจนกระทั่ง5 ปีที่ผ่านมาหายะบัญจวาวะพรมแดนเหนือสุดลึกในหุบเขาที่โลกภายนอกจะเข้าถึงคือพื้นที่ตั้งทัพแหล่งสุดท้ายที่ลงเหลือให้พวกเขาได้ใช้อยู่อาศัยมาจนถึงทุกวันนี้ชาวมะนิกลุ่มอื่นๆต่างเผชิญชะตากรรมไม่ต่างกันผืนป่าที่เคยเป็นแหล่งทรัพยากรอันตรธานหายไปแทบหมดสิ้นพวกเขาไม่เคยออกจากป่าพวกเขายังคงอยู่ที่เดิมที่พวกเขาเคยอยู่อาศัยกันมาตลอดแต่พวกเขาต่างต้องดิ้นรนเพื่อปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอุปสรรคและบททดสอบใหม่ๆที่ไม่เคยพบเจอก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันหลายปีที่ผ่านมาเวลาผมพาพวกเขาไปทำธุระเมื่อขับผ่านพื้นที่ที่พวกเขาเคยอยู่กันมาที่ตั้งหายะประจำในอดีตก็เผยความทรงจำมากมายนั่นคนนั้นที่บ้านกูนั่นติดกล้องเลยบ้านติดล้อหายะอะไรนะกล้องยองทำประเด็นกะลุกเป็นกะลุกหายะประเดี๋ยวกะลกนั่นคือนั่นกูบ้านกูนี่คือกูบ้านกูนี่กันเหรอนั่นกูอยู่ต่างอย่างพอกูอย่างเอ็ดเลยกูขับเช้าหายะอะไรตรงนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันวันนี้น้ำเดียวน้ำกะลุกเหมือนนี่หายะคนรักลูกไปอ่ะนูหายะบอกตัวโหหายะตัวโหว่าเย็ดเลยบ้านกูเดินตัวไปอ่ะอันนี้ตั้งไปอ่ะเลยตรงนี้ยาเบมันจะยาเบนั่นจะบ้านว่าเราประเดี๋ยวมันจะไม่ว่าที่จะไม่Wajat tu wajat. Nutuk. Wal nutuk. Nutuk jadi. Betul jadi. Mana hayat mesti aku. Betul di blok. Mana beri blok. Punya hayat go. Hayat projek. Ada je. Bukan dihon. Lihoy à? Lihoy tên. Qua lihoy. Nên có im. Có im. Qua anim. Có alim. Alim. Qua alim น่ะอยู่ตรงนั้น Nên chết mình. อะไรนะ Chân bet mình. จันเบ็ดมันนึกนี่เขาอินบุญเนี่ย Mình. อ๋อเนี่ยจันเบ็ดมันนึกเราไปเป็นด้วยเนี่ยเป็นก็ก็เป็นไปยัง ต้องไปยังไอ้มันขับนึกมันป่าตรงนี้เมื่อไหร่ทีนี้ฉันไปแล้วป่ามันป่าตัวนี้นี่จะได้นู่จะได้หายะหายะจะแต่งเหรอจะได้Dạ rồi tí vậy. Vô. Cái xin. Ngọc cái xin. Rồi cùng ngọc cái xin nữa. Từng lớn nữa hỏi họ cũng. ตรงไหน Lên theo cũng chưa. Đi cũng chưa mấy đời đấy cũng. Cũng vô lại. Không có thăm mình. Không có bó. Không có bó. ร้อนหายะอะไรตรงนี้ อะไร เจออะไร นะไอ้เก่ง เจาะ อยู่บริกรบัตตะกะปัส บริกร หายะบัตตะกะปัสตรงนี้ เนี่ยไอ้ยูไอ้กบไอ้เนี่ยไอ้ชวนตัวแหวนมึงเด็ก น้ำใส ยังไม่ได้มึง
มันแรงโง่เลยน้ำเลยน้ำกินนี่เขาว่าน้ำกินเลยมันบอกว่าอย่าไปอาบเลยตรงนั้นตะกบิงมาแล้วมันแรงโง่เลยว่า โอ้ยแต่ละชาลางนี่ได้ไหม ไม่ถ้าหลังมาซื้อ อาบุญนี่ห้ามลงเลย แล้วเนี่ยลูกค้าถึงได้มันห้ำนั่นคือน้ำกิน แหล่งตั้งหายะประจำของพวกเขาค่อยๆแห้งหายไปเรื่อยๆแม้พื้นป่าบริเวณนี้จะอุดมทรัพยากรแต่พวกเขาก็แทบจะไม่กลับไปตั้งหายะเหนือต้นห้วยกาปัชอีกเลยชาวมันนิกลุ่มอื่นๆก็เผชิญสภาพที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกคล้ายๆกันท่ามกลางสวนปาล์มและสวนยางพาราที่รายล้อมชาวมันนิบางกลุ่มต้องมาอาศัยอยู่ในเศษเสี้ยวของผืนป่าที่หลงเหลืออยู่บางกลุ่มต้องมาตระเวนอาศัยในที่ดินที่กลายเป็นของชาวบ้านบางกลุ่มต้องมาอาศัยอยู่ในรอยต่อระหว่างที่ดิน2 แปลงนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นพวกเขามาตั้งหายะอยู่ในร่องห้วยหากเป็นในอดีตพวกเขาจะไม่มีทางใช้พื้นที่เช่นนี้ในการตั้งหายะเลยครับครอบครัวชาวมณิที่ผมคุ้นเคยมากครอบครัวหนึ่งได้แสดงให้ผมเห็นถึงความพยายามอย่างยิ่งยวดในการปรับตัวให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมีพี่น้องกี่คน น้องกี่คน มีใครบ้าง แป้งแม่ไป หนูรถมาแล้ว ไม่ใช่รถนู่นว่ะถ่ายรูปดีกว่านี่คือน้องแป้งกับน้องภูมินั่นเองครับครอบครัวของพวกเขาเคยอยู่ร่วมกับกลุ่มภูผาเพชรมาเมื่อหลายปีก่อนแต่ตอนนี้ครอบครัวของพวกเขาได้แยกตัวออกมาอาศัยอยู่ที่นี่หลายปีแล้วแล้วมาโกหูเล่น คืออะไร แล้วมาโกหูเล่นเลย คืออะไรอ่ะ แล้วมาโกรู้ว่ามัน ลามาโกคืออะไรไม่รู้จัก แล้วมาโกหูเล่นเลย เป็นยังไง ทุกๆวันในขณะที่พ่อปอยออกไปรับจ้างใช้แรงงานในสวนแม่ตุ้มก็เพาะปลูกพืชผักสวนครัวอยู่ที่บ้านลุงบัดอยู่แกให้นั่นแกอยู่แกให้ดินบุนีอยู่อีกตอนมันมีก็ปลูกเองอันนี้ตัวนี้มันเนี่ยตัวนี้มันปลูกเองนี่ปลูกนี่มันปลูกเป็นนี่กันมันปลูกกล้วยมาดาว น้องภูมิน้องแป้งโตเป็นบ่าวแล้วเป็นสาวแล้วน้องภูมิเข้าโรงเรียนแล้วไหมเข้าแล้วเหรอ ก็ไปบุญจันทร์ แม่ตุ้มเป็นหนึ่งในหญิงแกร่งที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ผมเคยรู้จักอะไรนะ เธอและลูกๆได้เผชิญความท้าทายจากโลกภายนอกมานับไม่ถ้วนแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือแม่ตุ้มมักจะพูดชมถึงฮามิที่เข้ามาช่วยเหลือตั้งแต่คนที่มาพาลูกๆของเธอไปโรงเรียนหรือลุงที่ให้ที่ดินครอบครัวของเธอได้อยู่อาศัยท่ามกลางการกวาดไถพืชพันธุ์ท้องถิ่นเพื่อแทนที่ด้วยพืชเศรษฐกิจผมเห็นเจ้าของที่บางแปลงจงใจละเว้นหย่อมป่าเหล่านี้ไว้ให้ชาวมันนิได้ใช้ประโยชน์มันคือแหล่งทรัพยากรที่ใช้ทำเครื่องมือเครื่องใช้ไปจนถึงพืชพันธุ์อาหารอย่างหัวมันผลไม้และเนื้อสัตว์หย่อมป่าและทิวไม้ท่ามกลางสวนยางเหล่านี้มีประโยชน์ต่อพวกเขามากกว่าที่เราคิด
เมื่ออุปสรรคใหม่ๆที่พวกเขาต้องเผชิญเป็นที่ประจักษ์ฮามิจำนวนมากก็ได้พยายามยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ไปนะ เนี่ยจ้าเห็นถึงลงเห็นถึง ลองจะเอามาปลูกตามจะได้ จะทำอย่างไรให้วิถีชีวิตของพวกเขาที่เปลี่ยนไปมีทิศทางมากขึ้น ตอนนี้ชาวมะนิทุกคนได้รับการยืนยันสัญชาติเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์เปิดโอกาสให้พวกเขาสามารถเข้าถึงสวัสดิการจากภาครัฐได้เช่นเดียวกับคนไทยทุกคนไม่เพียงแต่หน่วยงานและภาครัฐผมเห็นฮามิคนธรรมดาที่เริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างด้วยตัวของพวกเขาเองและไม่ใช่แค่กลุ่มภูผาเพชรเท่านั้นนะครับบางคนเข้ามาสนับสนุนอาชีพสร้างคุณค่างานหัตถกรรมหรือแม้แต่เข้ามาสอนหนังสืออย่างน้อยก็ภาษาไทยและคณิตศาสตร์ทักษะที่จำเป็นในการปรับตัวให้เข้ากับโลกใหม่ที่เข้ามาถึงแม้พวกเขาจะมีความคุ้นเคยกับฮามิและการเรียนกับครูอาสาแต่การที่จะออกไปเรียนในโรงเรียนจริงๆนั้นเป็นเรื่องใหญ่กว่ามากเมื่อลูกมันไม่อยากไปมันไปมาถึงอปอว่าไม่ไปมันเลยก็กังวลอปอเราคิดถึงอปอเลยเราครูอาจารย์ก็มันเล็กคุณเด็กมานี่เด็กมานี่น่ารักจังมันเขามันคุณมันกับพี่กำเลยแต่คุณอื่นไปคุณหน่อยโอ้ยโอ้โหคนอื่นไอ้เด็กเขาจริงเด็กมันนี่ก็มันจนควังไม่ได้ถ้าพี่ออกไปเราก็ไปถ้าก็ไม่ไปเราไม่ไปเราก็ไม่บังคับมันทำมันจิมันตัดที่ไหนแต่มันบอกเรียนก็มันเรียนมันแบบมันเป็นนับเองมันว่าอีกแต่ว่ามันเรียนมันเป็นมันแบบขนมมันคิดไม่เป็นหรอกอันนั้นก็ว่าอีกที่แล้วแต่เด็กมันว่าอีเรียนต่อกันเด็กแต่ของมันอยากให้ว่าแม่กูเรียนต่อมันกับกูได้ช่วยแม่นะกูได้ช่วยพ่อแม่ลูกหลานลูกเล็กกับคือต้องเรียนต่อละพวกเขาถกเถียงกันมานานร่วมเดือนการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งก้าวกระโดดที่จะเปลี่ยนแปลงพวกเขาไปตลอดในที่สุดวันนั้นก็มาถึงเรียนยองดูเรียนยองไปมันเรียนดูมันเรียนทำไมไอ้มันเรียนก็จะเรียนนั่นแหละเรียนมันเรียนมันเรียนมันเรียนไปเรียนไงไม่ว่ามุมมาไปไม่ว่าไปเรียนมันคิดถึงแม่มาไปเรียนเรียนน้องมันเอาเอาเรียนน้องเอาเรียนน้องกันก็ไว้เล็กคิดเล่นน้องเอาเล่นถึงจะกังวลไปทุกอย่างแต่ในที่สุดเด็กๆทั้ง8คนก็ได้ตัดสินใจเลือกทางของพวกเขาครับบอยติดผมไม่กัน
ลุงกอบและป้านึกเป็นฮามิอีก2 คนที่คาดหวังจะได้เห็นมันนิมีอนาคตที่มั่นคงกว่าทั้งคู่จึงเป็นตัวตั้งตัวตีในการประสานภาคส่วนต่างๆจนวันนี้เกิดขึ้นขับไปไหมครับกัดไปไหมนะก็ตัวนี้ก่อนลูกก็ไอ้ยังแก่เขียงนั่นแหละเร็วๆมึงเนี่ยจนถึงตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงที่เป็นมาได้นำพาให้พวกเขาต้องเลือกทางที่ผมไม่ได้คาดคิดเป็นทางที่พวกเขาไม่เคยต้องการแต่ตอนนี้มันเป็นทางที่จำเป็นและพวกเขาก็กล้าหาญพอที่จะตัดสินใจกล้าหาญที่จะก้าวข้ามจากการเป็นมันนิผู้อยู่ป่าออกมาเรียนรู้ในโลกของฮามิผู้อยู่เมืองสำหรับผมแล้วมันเต็มไปด้วยความรู้สึกเด็กตัวน้อยๆที่ผมเฝ้าดูผู้ที่เกิดและเติบโตผจญโลกแต่ละวันอยู่หลังแนวชายป่าต่างจับมือกันที่จะออกมาสู่โลกใหม่ที่พวกเขาไม่คุ้นชินนี่ไม่ใช่ตอนจบของวิถีชีวิตแห่งนักล่าหากแต่คือการเริ่มต้นบทใหม่ที่พวกเขาได้เขียนขึ้นด้วยตัวเองท่ามกลางความกังวลที่ยังคงวนเวียนชีวิตของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปอนาคตจะนำพาพวกเขาไปสู่จุดไหนภูมิปัญญาและองค์ความรู้ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วรุ่นจะยังคงอยู่หรือเลือนหายไปพวกเขาจะรักษาความเป็นมันนิไว้ได้หรือไม่สุดท้ายแล้วเวลาเท่านั้นที่จะเผยคำตอบ ทีนี้ใครยิง จะหมดรู้ได้ใช่ไหม เวนานาเด็กกัน